สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเบียวF1นะครับวันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นแมปเรือนจำของฉันนะครับอันนี้ก็แบบว่าเลื่อนไปทำไมไม่รู้นะครับอันนี้ก็เลื่อนเล่นๆนะครับแบบว่าฆ่าเวลาเฉยๆไปครับช่วงนี้พายุเข้านะครับขอให้ปลอดภัยนะครับทั้งภาคใต้และภาคเหนือครับขอให้ปลอดภัยนะครับอันนี้กำลังเลื่อนเล่นนะครับไม่รู้ว่าเลื่อนไปทำไมครับผมเองนะครับอันนี้ไปอันนี้ก็กำลังสร้างครับอันนี้กับผมก็แบบว่าตั้งใจสร้างมานานมาก2 วันนะครับก็คือสร้างนานมากไอชั้นบนนะครับสร้างวันเดียวครับไอชั้นล่างครับสร้าง2 วันครับเพราะว่าเงินหมดครับอันนี้ผมก็ยืน AFK ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเงินยืนฟาร์มเงินครับผมไม่รู้ว่าจะฟาร์มทำไมนะครับอันนี้ผมก็แบบว่าเดินมาดูกล้องครับแต่ตำรวจไม่ยอมลุกครับอันนี้แบบว่าไม่รู้ว่าเขาจะวางโดนัทไว้ทำไมเขาไม่ใช้จานวางโดนัทนะครับก็คือก็แบบว่ากำลังเดินเล่นๆนะครับแบบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคิดว่าผมจะแบบว่าขอสปอยก่อนพรุ่งนี้จะทำตามสัญญาที่เคยทำไว้แล้วก็สตรีมเกมนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้สตรีมเกมครับแต่แบบว่าจะลงในช่องเองนะครับไม่ได้อะไรครับนี่กำลังแบบว่าเดินเช็คผู้ต้องขังนะครับแบบว่าอันนี้คือลูกวิ่งครับแบบว่าอันนี้คือห้องน้ำครับผมไม่รู้ว่าจะมาไว้ทำไมอันนี้ก็แบบว่าเดินเช็คสภาพแวดล้อมก็อันนั้นคือไอเสื้ออันไอที่ถือพวกนะครับก็คือแบบว่าพวกอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้เลยครับว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างเราต้องจ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่แบบว่าเราจ้างนะครับอันแรกก็จะเป็นยามหรือตำรวจนะครับที่เอาไว้แบบดูว่าใครหนีนะครับแล้วก็บอกว่าเช็คว่าใครหนีแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นอันนี้ขอไม่เลี้ยงนะครับอันต่อไปก็จะเป็นเชฟนะครับแล้วก็อันที่3นะครับก็จะเป็นอะไรนะครับอันที่3ก็จะเป็นพานโลงนะครับเอาไว้แบบว่าถ้านักโทษกินเลอะเขาก็จะแบบว่าไปเช็ดให้นะครับอันที่4ก็จะเป็นช่างซ่อมครับถ้ามีคนแหกคุกนะครับเขาก็จะไปแบบว่าอุดรูไว้ครับแบบว่าถ้าเขาขุดรูเขาก็จะไปอุดรูให้นะครับแบบว่าไม่ให้หนีได้นะอันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับต่อไปเป็นจำไม่ได้